7. อารัมภาคิยสังโยชน์ธรรมที่มัดสัตว์ไว้กับทุกข์เบื้องต่ำ 5. 1. สักยทิฏฐิความเห็นว่าเป็นของตัวของตน 2. วิจิกิจฉาความลังเลสงสัย 3. ศีลปตะปรามาสความถือมั่นศีลพรต 4. กามฉันทะความกำหนัดในกามคุณ 5. พยาบาทความคิดร้าย